เอาครับวันเนี้ยเอาฮัดกวักใส่เรือเลยครับง่ายครับผม สะดวกเฮ็ดง่ายๆนะครับแต่ว่าก็ต้องเข้ามาเอาปลาดูๆนะครับเพราะว่าไอ้มันนั่นปลาสิตายครับผมเพื่อนเอาทีมไว้โดนเนาะโอ้ปลาตัวโอ้ปลาครับได้หลายอยู่ครับผมไม่นำบนจิตใจเรือครับเอาสวัสดีครับพบกับผมเปกอีสานในต้อยครับผมวันนี้นะครับผมมาเบิ่งน้ำพองครับต่อครับผมหลังจากที่มาจากฟังอีกฟังหนึ่งนะครับมาฟังทางน้ำยายไผ่นะครับยายไผ่อยู่อีกฟังนึงนะครับเปิดกับบ่ถึกดอกเพราะแต่ผมมาหอดบ่ถึกแล้วนะครับเปิดใครแน่แต่อยู่ฟังนี่แหละครับผมเอาออกว่า2 ตัวครับผมเอาปลากระโดดดีอยู่ครับผมฟังนี่โอ้ปลาตัวโอ้ปลาครับได้หลายอยู่ครับผมไม่นำบนจิตใจเรือครับโอ้ครับเอาครับวันเนี้ยเอาฮัดกวักใส่เรือเลยครับง่ายครับผม สะดวกเฮ็ดง่ายๆนะครับแต่ว่าก็ต้องเข้ามาเอาปลาดูๆนะครับเพราะว่าไอ้มันนั่นปลาสิตายครับผมเพื่อนเอาทีมไว้โดนเนาะเอาปลามาโดดข้างแน่เถอะครับผมสะดุ้งกันบักไงมันก็ยังสิโดดออกนะครับมักรุ่นไหนมักรุ่นขี่แขนรุ่นเข้าแขนน้อยก็แขนปลาก็คือว่านั่งไข่เราน้ำร้อนๆ
เอาเลี้ยงเลย ลักเงาลักเงา ลักยาวแล้ววัดกันนี่มีลักกันเนี่ย เงานั่นละ ฮะ ได้ยาวละ เงานั่น โอ้ได้หลายอยู่ครับผม เพราะว่าลักเลือดบอกจุดบุญบอกทักแว่มันเอาลงไปน้ำอีกก็ต้องกินน้อยอยู่ เจ้าก็ลากขึ้นเนาะเจ้านี่ก็ลากขึ้นเมื่อกี้ เขายังมาดีลงไปยังมันตัดสินหลายเลย ที่รับมันเราจังกันเราได้เนี่ย ยกกระดุมไปดูดิ ว่าเหยียบลักนั่นละเหยียบลักนั่นอาจารย์ วันนี้ ออกมา รถทั้งนี้ก็ไปหมดเลยต้องมัดกับมาอยู่กันนี่ ว่า เอาป่ากระโดดดีอยู่ครับผมปุดะนะครับช่วงแรงๆนะครับแต่ยังถืออยู่แต่กับบ่ได้ถือร้ายนะครับก็ถือว่าถือนะ แต่กับแบบบ่หลายนะครับ บ้านที่คิดเนี่ยต้องร่อนเลี้ยวต้องแช่เลี้ยวลงขึ้นเลย น้องขามมากับปลาพุทธวกินทั้งเจ้าก็กินทั้งเจ้าไม่ไหลโอ้ยน้ำมันขาดเนาะมันล้นไปทั่วเลยเนาะเนี่ยกินไปทั้งเส้นกินข้าวบ้านนู้นข้าวว่าบ่มีคนเก็บไปพวกอย่างนี้นี่แหละทั้งหลายอ่ะเก็บไม่ไหลโอ้ยว่าแต่ว่าเนี่ยพากันแล่นเลี้ยงลงมาก็เจ้ากินที่ไหนเนี่ย คือข้าวพดใส่ทอดแบบนี้อีกเยอะแล้วเจ้าเยอะหน่อยเจ้าลูกกระจอดได้เจ้าลากหุ้นเนาะมาซื้อเยอะให้ก็ถือกันว่าที่จอดวะ บาดมดจะลูกเจ้าของย้ำบ่ถึกอ่ะ ตอนนี้นะครับค่ำนะครับตอนค่ำนี่ก็เริ่มบ่ค่อยมีแล้วครับป่าเริ่มตื่นปลา2 ตัว 3 ตัวนะครับฟุกมาในก็4-5 ตัวนะครับเริ่มสิบ่เขาถือแบบหลายตัวถือครบแต่เว้นครับผมกำลังเกี่ยวล้มโยพาซ้ายคนนี้ตามล้ำอยู่ห่างกระไรโอ้ยร้อนก็มีคนมามีคนมาอีกแล้ว จัง
มองน่ะตะโกน โค้งแล้ว นะ โค้งแล้ว ข้าวกับมะนาว มันว่าปาดมันว่าปาดเจ็บดูครับ แม่นี่นะ เอาตรงนี้10 บาทผมไม่ดีละถ้าเร่งเลยจ้ะต้องขึ้นแล้วต้นหรือขนาดฮะต้องขึ้นต้นเรือมันขึ้นจนแล้วนะทั้งเทิงแต่จังว่าเป็นเฮฮาทุกทีเนี่ยทั้งเทิงกับเฮฮาได้กับเฮฮาเป็นที่ยังก่อเรือนี่แม่มันไม่อยากกลับบ้านเลยนี่ กลับบ้าน ได้กับพอได้อยู่ เมียอยู่รถการรถประจำดูรถประจำยังไม่มาเอาแม่มาก่อนสองคนคนละ200มาเนี่ย ก็ถอยรถแล้วก็ใช้เอาทุกที่รถ สองคนเป็นที่ตั้งเด้อฮะรถรอ นี่นะครับเมื่อกี้นี่เพิ่ง2 บาท 3 บาทของเงินยายไพ่นะครับเพิ่งดูเต็มลำเรือเพิ่นอยู่ครับผมป่าที่ต้องลงกินยาของคนคือเฝ้าหลายบาทเลยครับวันนี้ ว้าวว้าวยังบ้านเขาเก่ง ยังบ้าน
งกันครับเดี๋ยวค่อยสิเวกทางเก่า วันหนึ่งเพิ่นถืออยู่เนาะตอนนี้เพิ่นบ่ถือแล้วนะครับตัวนึงครับผมบ่ถือพอฟังนั่นอันนี้ครับผมเอานี่นะครับก็จะเบื้องเพื่อนอีกจากบาทก่อนครับผมแม่นก็จะเข้าบ้านแล้วครับมันมืดแล้วนะครับมันค่ำแล้วนะครับเปิดโยกเลยสลับครับค่ำมากกับพัดบ่เท่าไหร่ครับผมเห็นบ่เต้นครับผมเต้นซะมีปัดตัวนึงนะครับประจันกับบ่มีเลยนะครับพานังบาทเนาะนี่แหละครับผมนี่นะครับโอ้ยายไพ่กับเซ้าหลอดตียาย เปิดมือครับนี่นะครับโอ้เป็นบรรยากาศครับผมทางน้ำพองนะครับของอำเภอศรีบุญเรืองเฮานะครับจังหวัดหนองบัวลำพูนี่นะครับหาป่าอยู่จังสี่แหละครับผมมื้อนี้นะครับมันฟุกจังใดบุ๊นะครับป่าสอยมาถึกนะครับสุด2 มื้อแล้วเด้น้อยย้ายป่าสอยบ่ถึกนะครับเบิ่งเรือเบิ่งป่าอยู่ในเรือน้ำย้ายนะครับพุ่นหลายอยู่ครับผมหลายตัวนะครับการหาอยู่หากินของคนอีสานนะครับการหาสะดุ้งยกสะดุ้งนะครับซิดเบ็ดตักที่ต้องนะครับได้หลายอยู่ครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาช่วงค่ำแล้วช่วงแรงแล้วนะครับผมน้ำก็สิบกลงไปเรื่อยๆแล้วครับผมเบิ่งแล้วก็สิบ่มีน้ำมาเติมอีกนะครับยกเบิดมือนะครับผมก็ออกมาเบิ่งเบิดมือนะครับตั้งแต่เช้าพุ่นล่ะวันที่นี่ช่วงมันบ่ายๆก็ออกมาตอนบ่าย 2ครับก็กะว่าเวลาปกติออกมาปลาก็จะค่อยถึกนะครับช่วงเช้าบ่ถึกจักโตเลยครับปลาสอยนะครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา5 โมงเกือบ6 โมงแรงแล้วครับผมกำลังสิมืดนะครับแต่นะครับผมขึ้นมาคลิปนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะเด้อครับผมที่สำคัญคอมเมนต์ไว้น้ำครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อไปครับผมสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ